คุณจะทำดีหรือทำชั่วผลที่เกิดขึ้นล้วนมาจากการกระทำของตัวคุณเองทั้งสิ้นเราเลือกที่จะทำมันให้ดีได้อย่าปล่อยให้เป็นเรื่องของดวงดาวฟ้ามีป่าจะตัดทอนพอสิ่งที่คุณทำจะเป็นผลกรรมตามไปบาปกรรมมันไม่จริงบาปกรรมจะตามไปบาปกรรมมันอยู่ที่ใจจะเป็นให้ตายก็อยู่ที่ตัวคนที่คิดทำชั่วไม่เคยคิดกลัวใครจะรู้ไม่เห็นว่าใครมองอยู่ไม่มีใครดูก็ทำกันไปไม่สนทั้งบุญทั้งบาปมีสิ่งคิดอยากไม่ละอายไม่ชัวร์ผลสุดท้ายสิ่งที่ทำไปจะตามที่ตัวไม่ว่าจะดีจะชั่วก็อยู่ที่ตัวของเราทำผิดทำถูกไม่รู้มันย่อมมีผลต่อเวรกรรมคนที่คิดทำชั่วระวังกรรมจะตามทันลดละแล้วชั่วโมงยึดมันในศีลธรรมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหมาหมู่คือกลุ่มคนที่ทำร้ายคนเพียงคนเดียวและแน่นอนเวลาที่เราได้ยินข่าวหมาหมู่เนี่ยไม่มีใครยกย่องสรรเสริญเลยมีแต่ตำหนิติเตียนด้วยกันทั้งนั้นแต่ก็แปลกใจอยู่ที่ว่าทำไมนะคนบางกลุ่มก็ยังทำตัวเป็นหมาหมู่ติดตามชมฟ้ามิตาวันนี้ค่ะสนับสนุนโดยไก่ทอด KFC รถกระบะ Ford Rangerบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ปุ๋ยตรากระต่ายลุกออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไหมฉันลุกดิวะไปครับร้านก๋วยเตี๋ยวที่พี่ให้ผมไปซื้อมันปิดอะครับร้านมันปิดทำไมแกไม่ซื้อร้านอื่นปากซอยก็มีอยู่ไปซื้อดิมันไกลอะครับมันไกลเหรอขายแกมีไหมขายแกก็มีหรือว่าแกไม่อยากมีขายอยู่แล้วโอ๊ยพี่สอนผมขอโทษพี่ผมกลัวแล้วพี่กลัวแล้วกลัวว่ะอย่าทำผมเลยพี่โอ๊ยพี่อย่าทำอะไรผมเลยผมขอโทษสนทำอะไรน้องอ่ะมีอะไรก็เข้าไปคุยกันข้างในสิเอะอะโวยวายกันแบบนี้เกรงใจชาวบ้านเขาโอ๊ยทำครับทำแล้วครับจะให้ฉันทำไมไกลแค่ไหนเนี่ยแกต้องไปซื้อแม่ฉันไปดิครับทำไมแกมองหน้าฉันมีอะไรคือต่อไม่มีเงินนะครับไม่มีเงินเหรอลูกก็ไปหาเขาหน้าสิฮะแกจำไม่ได้ว่าพ่อแม่แกหาเงินช่วยเท่าไหร่ฮะไปอุ้ยครับลูกครับทำให้มันเป็นบ้าให้ได้นะครับลูกอย่าให้มันหาคนมาช่วยมันได้นะครับแม่กลัวอะไรกับการไม่มีเงินล่ะใช่เรื่องแค่นี้ไม่มีเงิน
เองก็ไปขโมยเขาสิ หรือไม่นะเว้ยมึงก็วิ่งราว เล่นการพนัน วิธีหาเงินน่ะมีเยอะแยะเว้ย แต่มันไม่ดีนะ พ่อแม่ต่ออะห้ามทำในสิ่งที่มันไม่ดี แต่ตอนนี้พ่อแม่แกไม่อยู่แล้วนี่หว่าไอ้ต่อ แกจะทำอะไรก็ได้ หรือแกจะตายอยู่ที่นี่แกเลือกเอาไปเอามาให้ฉัน ไม่อ่ะ ต่อไม่ท ฉันบอกให้ไปเอามา ำต่อไม่ท จับมัน เฮ้ย อะไรอะลูกฮะมันขัดใจหนูอีกแล้วเหรอ ครับ แกเนี่ยนะ มันดื้อด้านอะไรขนาดนี้ ฮะ ำก็ผมไม่อยากทำชั่ว พ่อกับแม่ก็ไม่ให้ทำชั่ว แต่ทำไมป้ากับพี่สนถึงชอบให้ต่อทำชั่วด้วย อะไรชั่วอะไร นี่ฉันจะบอกให้นะ เพราะว่าฉันกับพี่สนเนี่ยไม่ใช่พ่อแม่แกไง ชัดไหมฮะ ผมรู้ เพราะพ่อแม่ผมมาใจดีแต่ป้ากับพี่สนน่ะ ใจร้าย ไม่ต้อง ถ้าป้าไม่รักต่อ ป้าจะเอาต่อมาเลี้ยงทำไม ก็เพราะว่าฉันถูกกดดันไง ถ้าฉันกับแม่ฉันไม่เอาแกมาเลี้ยงเนี่ยคุณก็หาว่าใจดำไง เข้าใจไหม งั้นไม่ต้องเกรงใจครับ ต่อจะไปจากที่นี่เอง ต่อจะบอกทุกคนว่าต่อไปจากที่นี่ ฉันไม่ให้แกไป แกรู้ไหมว่าฉันเสียเงินเลี้ยงแกมาเท่าไหร่แล้ว แกคิดว่าฉันจะปล่อยแกไปง่ายๆเหรอ ฮะ ฮะ เอามันไปขังไว้ที่เดิม ไม่ไป ไม่เอา ให้มันเงียบเลย ให้มันเงียบ ไปขึ้นไปขึ้นไป พี่สน พี่สน ปล่อยผมไปเถอะนะพี่ ปล่อยผมไป ไหน ปล่อยผมไปเถอะนะ ผมกลัวแล้วพี่ ผมกลัวแล้ว ปล่อยผมไป แกจะอยู่เฉยๆหรือแกอยากตายวะ ปล่อยผมไปเถอะพี่ ผมกลัวแล้ว ผมกลัวแล้ว อยากไปแล้วใช่ปะมันเหม็นด้วยนี่แกกลัวจนขี้แตกเลยเหรอ ได้ ถ้าแกอยากไปเนี่ย แกก็ไปเลย ประตูอยู่แค่นี้ แต่วิ่งให้เร็วหน่อยนะเว้ยเพราะถ้าแกวิ่งไม่ทันเนี่ย มันอาจจะเข้าไปปักอยู่ที่ไหนก็ได้ ไปดิ ออกไปดิ แต่ถ้าเกิดว่าแกไม่กล้านะน้อง แกก็ฟังฉัน ทำตามที่ฉันสั่ง เข้าใจปะเข้าใจเปล่า ครับครับครับ
พี่ผมขอโทษพี่เป็นไรต่อพี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ผมจะไม่ต่อสนับสนุนโดยเกี๊ยวซ่าที่ฮาจิบังราเมนโปรเทคไทยเทอราพีกาแฟคอฟฟี่พลัสจากเนเจอร์กีฟไมโล ที่พวกเราเล่ามามันก็ดูแปลกๆนะ เป็นไปได้ว่าต่ออาจจะนอนละเมอไปก็ได้ ยังไงครูฝากพวกเราทุกคนช่วยดูแลต่อด้วยนะ เป็นเพื่อนกันต้องช่วยเหลือกันและดูแลกัน เข้าใจไหม ครับ ยังไงเดี๋ยวครูจะช่วยดูแลอีกแรงหนึ่ง ทำไมมันหายไปเร็วนักวะ เร็วแค่ไหนก็หนีไม่พ้นหรอกเว้ย ใช่ มันไม่ใช่ผี นอกจากว่า นอกซะจากว่ามันตาย ไอ้เบิ้มบ้านนี้บ้านใครวะ ก็บ้านแกไง แล้วแกคิดว่าฉันจะปล่อยให้บ้านฉันเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้น โดยเฉพาะคนในบ้าน แล้วฉันไม่รู้หรอวะ ไอ้ต่อ โอ้ แกประเมินฉันต่ำไปนะเว้ย โอ้ยพี่ปล่อยผมเมื่อะผมเจ็บปล่อยผมเมื่อะพี่สน ไม่อยากเจ็บก็เงียบดิแหกปากทำไม มันอยากจะประจานพี่นะพี่สนพี่อย่ารังแกมัน เฮ้ย คนอย่างฉันเนี่ย ไม่เคยรังแกใครหรอกเว้ย ไปล่ากมันออกไป ไม่เอาอย่าทำอะไรผม ไป ปล่อยผมเมื่อะพี่โอ้ยปล่อยพี่อุ้ยป้าจะตีผมทำไมเนี่ย ก็อยากติดมีอะไรวะ ป้าบ้าไปแล้วเหรอ เฮ้ยแกกล้าด่าแม่ฉันฮะ ก็ทำผมทำไมอ่ะ ก็บอกแล้วไงว่าอยากท พวกเลว ำบ้านไหนนะ ไอ้พวกเลวไอ้พวกหมาหมูไอ้พวกเลว หยุดอยู่นี่ด้วยคน เว้ยนี่แกกล้ากัดลูกฉันเหรอฮะ ฉันจะฆ่าพวกแก ตรงหยุดทำไมตามไปดิวะ พูดไปแล้วต่ออย่าทำอย่างนี้เลยนะลุงนะ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ไม่มีอะไรครับ น้องผมข้างยาครับ ผมไม่ได้ข้าง แกสองคนที่พาน้องเข้าบ้านดีกว่า ไม่เอาไม่ไป มากับป้านะลุงนะ ผมไม่ไปไม่เอาปล่อยผมไม่เอา ต่อใจเย็น เดี๋ยวป้าพาไปหาหมอนะลุงนะ ไป มัน เข้า รัก บ้า ษาน ได้มันบำบัดได้ต่อใจเย็นๆเดี๋ยวพวกเราจะช่วย ช่วยด้วยครับ เข้าบ้านก่อนนะต่อนะ ช่วยด้วย ตายแล้ว น้องเป็นแบบนี้แม่จะขาดใจตายลูก กลับเข้าไปมันตายแน่ ต่อ แกรู้แล้วใช่ไหมว่าไม่มีใครช่วยแกได้อะเพราะแกมันแค่เด็กติดยา จับมันให้แน่น ป้าไม่รักต่อ ป้าก็ปล่อยต่อไป ป้าจะทำร้ายต่อทำไม ๆ ก็สมบัติของแกไง สมบัติที่พ่อแกโกงฉันไป พ่อผมไม่เคยโกง เหรอ แล้วที่ฉันทำงานงกช่วยปู่แกน่ะแล้วพ่อแกอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ได้แบ่งมรดก เขาเรียกว่าชุบมือเปิบหรือว่าอะไรฮะ ชุบมือเปิบเงินของโป่ทั้งที่พ่อแกไม่มีสิทธิ์เลยนะเว้ย แกมันแค่ลูกเมียน้อยลูกคนใช้ เงินทั้งหมดเป็นของบ้านฉัน แกไม่มีสิทธิ์ ครับ
เงินนั่นก็ไม่ใช่ของผม ผมไม่เอาก็ได้ ป้าปล่อยผมไปเถอะผมจะไปแต่ตัว ฉันไม่เชื่อ ล่ามมันขึ้นไป ไม่เอา ไม่เอา ปล่อย ไม่เอา ไม่เอา ปล่อยดิไม่เอา ไม่เอา ปล่อย ปล่อย ปล่อยต่อ ไม่เอา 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 ต่อหลานรักของป้า ป้าจะพาต่อไปหาหมอนะลูกนะ ต่อน้องพี่ ต่อไม่น่าติดยาเลยอะต่อเลิกให้พี่ได้ไหมอะต่อ ใครเขาจะเชื่อแกฮะแกน่ะเพิ่งจะย้ายมาอยู่กับฉัน ชาวบ้านแถวเนี้ยเขารู้จักฉันมากกว่าแก พูดแล้ว พี่ไม่เอาไม่เอามาไม่เอาอย่าพี่ไม่เอาพี่เป็นไร ไม่เอาผม ต่อจะเรียกว่าต่อ พี่เป็นไรพี่ผม ต่อ พี่ ต่อ พี่ ต่อเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเฮ้ยต่อเฮ้ยต่อไอ้ต่อไอ้ก่อนต่อไปไหนต่อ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  หายไปไหนวะ ต่อ มีเรื่องอะไรกัน คือต่อไปอีกแล้วครับ กลัวพวกเราทั้งที่พวกเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ใช่ครับ แล้วตอนนี้ต่ออยู่ที่ไหน หายไปไหนก็ไม่รู้ครับพวกผมก็ตามหาเหมือนกันน่ะ แล้วในห้องนอนดูนี่ ยังเลยครับ ไปดูที่ห้องนอนกัน ต่อ ต่อ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มโสมอินซัมรสดีซุปก้อน แป้งเย็นเพสัตแม็กไก่ทอดใหญ่เผ็ดที่แมคโดนัลล์ แจ็คได้ข่าวว่าเกรดตกไม่ใช่เหรอวิชาอะไรอ่ะคณิตศาสตร์ให้เราติวใช่ไหมก็ดีนะโอเค กี้ ฮะ เดี๋ยวเราไปติวให้แจ็คก่อนนะ โอเค โอเค เจอกันครับ อะไรปะ กูถามมึงว่าอร่อยไหม โอ้ยไอ้เนี่ยโอ้ยแต่เราทำไมเนี่ยโอ้ย อยากเตะเว้ย โอ้ย ว่าต่อพอแล้วพอฉันกลัวแล้วต่อ ไงพวกหมาหมูมาคนเดียวสู้ได้ปะล่ะ โอ้ยจ้าโอ้ยจ้าโอ้ยเฮ้ยไอ้ต่อหยุดนะเว้ย ไม่เอาแล้ว กลัวแล้ว ต่อไปไหนอ่ะ เป็นอะไรวะ เปล่า อย่าบอกนะเครียดเรื่องไอ้ต่อ ก็บอกว่าเปล่าไง จะไปสนใจมันทำไมวะ เล่าอะไรอยากเป็นเพื่อนมันอะดูดิเป็นบ้าอะไรกูรู้ อยู่ดีก็มาต่อยนายเนี่ย
ก็นั่นแหละที่ทำให้ฉันสนใจอ่ะ แกเองก็รู้ไม่ใช่เหรอวากี้ว่าไอ้ต่ออะมันเหมือนคนไม่ปกติตั้งแต่ครั้งแรกที่เจออะฉันว่านะเว้ยมันต้องมีเรื่องอะไรในใจแน่ๆเลยว่ะ พี่ผมไม่เอาแล้วพี่ผมขอโทษพี่เฮ้ยต่อพี่เป็นไรต่อผมขอโทษเป็นไรพี่ไม่ต่อพี่ผมกลัวแล้วพี่ผมกลัวแล้วพี่พี่อย่าทำให้ผมเลยต่อที่เราเองต่อเป็นไรนี่เราเองไอ้เบิ้มโอ๊ยแกจะร้องทำไมตอนฉันขอร้องแกเคยปล่อยฉันไหมโอ๊ยต่อพวกแกมันต้องหมามึงมาคนเดียวสู้ฉันไม่ได้เว้ยช่วยด้วยต่อยาต่อพี่ผมกลัวแล้วพี่ไม่เอาเฮ้ยเจ็บมากไหมอะกี้ไม่เป็นไรเราเป็นห่วงต่ออะเราว่าต่อไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเรานะเมื่อกี้ต่อเรียกเราว่าเบิ้มครูครับ ผมว่าต่อเนี่ยต้องมีเรื่องที่บ้านแน่ๆเลยครับ ครูจำวันที่ผู้ปกครองของต่อเนี่ยมาส่งได้ไหมครับ ยังไงดิฉันก็คงต้องฝากน้องต่อไว้กับคุณครูด้วยนะคะ น้องต่อเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ อาจจะเข้ากับคนอื่นยากสักหน่อยนะคะ หรือถ้าพูดง่ายๆก็อาจจะไม่ได้เลยอะค่ะ ใช่ครับคุณครูครับขนาดอยู่ที่บ้านกับผมนะครับยังไม่ค่อยพูดกับผมเลยครับ อยู่บ้านก็เล่นทโมนนะคะขึ้นต้นไม้ตกต้นไม้ดูสิคะเขียวช้ำไปหมดทั้งตัวเลยค่ะ พูดอะไรก็ไม่ได้เลย แล้วก็ข้าวปลาเนี่ยก็ไม่ยอมจะทานนะคะดิฉันก็เลยเอามาฝากคุณครูไว้ดีกว่าค่ะเผื่อว่าอยู่กับคุณครูอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยเขาอาจจะสนุกมากกว่าอยู่กับดิฉันกับลูกก็ได้ค่ะ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะดูแลให้ครับ วันนั้นเนี่ยพวกผมมาส่งกันบ้านกันครับ แล้วก็เห็นต่อเนี่ยอยู่กับป้า แต่ผมเห็นว่าต่อกับครอบครัวเนี่ยไม่ได้มีความสนิทสนมอะไรกันเลยนะครับ ใช่ครับพวกเรารู้จักภาษากายอะครับครูผมเห็นว่าต่อตัวแข็งแล้วก็ไม่มีท่าทีสนิทกับบ้านเลยครับ ครูเองก็เห็นอยู่นะ แต่ตอนนั้น ครูคิดว่าต่อคงไม่อยากจะอยู่ที่โรงเรียนประจำเลยพานโกรธจนไม่พูดคุยกับคนที่บ้าน ที่กี้บอกว่าต่อเห็นกี้เป็นคนอื่น ครูเองก็คิดเหมือนพวกเรานะว่าต่อต้องมีอะไรแน่ๆเลย ถ้ายังไงช่วยดูต่อด้วยนะ ถ้าเห็นอะไรผิดปกติ รีบบอกครูทันทีนะครับ ต่อมันมานั่งคนเดียวอ่ะ กินข้าวกับเราเปล่า ต่อเป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรบอกก็ได้นะ เราสองคนเป็นห่วงต่อนะต่อไปไหนอะต่อ
อยากจะเอาเรื่องที่พวกฉันทำแกเนี่ยไปเล่าให้ป้าใจฟังหรอ แกจะไปบอกป้าใจก็ได้เว้ยแต่ฉันจะจับป้าใจมาชิ้นๆแล้วโยนลงหีบถ่วงน้ำแกคงรู้อยู่แล้วว่าคนอย่างฉันมันกล้าท ถ้าไม่อยากให้ใครเขาเดือดร้อนแล้วก็หุบปากเอาไว้ ำอย่าสบายบนความเดือดร้อนของคนอื่นแล้วถึงฉันจะโดนจับเข้าคุกเนี่ยฉันจะตามจองมาจองผ่านป้าใจรวมไปถึงกับคนอื่นๆที่แกสารแหน่ไปบ่นด้วย ฉันไม่มีวันปล่อยให้แกกับพวกสารแนมีความสุขจำเอาไว้ กลับดีๆครับ อย่าทำให้ใครเดือดร้อนนะลูก ยิ่งเรารักและหวังดีกับเขา เรายิ่งไม่ต้องทำให้พวกเขาทุกข์ใจ แต่ลูกพ่อต้องเป็นเด็กดี และต้องเป็นคนดี เชื่อพ่อนะลูกความดีจะคุ้มครองเราทุกคน ทำไมพ่อกับแม่ต้องมาจากผมไปด้วย แล้วเมื่อไหร่ คนชั่วพวกนั้นถึงจะได้ชดใช้กรรม ต่อ ร้องไห้ทำไมเนี่ย คิดถึงบ้านเหรอ เดี๋ยวดิต่อ อ้าว ต่อ สนับสนุนโดยเนสกาแฟกระป๋องสบู่เพสัชเป๊ปซี่แม็กเทสเครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์ แม่ขอเงินหน่อย มีที่ไหนกันแล้ว เอ้าก็เงินไอ้ต่อมันไง ได้ยังไงเรา มันยังไม่ได้ ก็ศาลยังไม่ได้สั่งให้แม่เป็นผู้อนุบาลมันเลยอะ แล้วแม่จะส่งมันไปเรียนโรงเรียนประจำทำไมอ่ะ เกิดมันปากโป้งไปบอกคนอื่นแล้วไม่ซวยกันหมดเหรอ ไม่ซวยหรอก คนอย่างมันนะสภาพอย่างมันตอนเนี้ยพูดอะไรไปใครจะเชื่อฮะก่อนที่แม่จะส่งมันไปแกก็เห็นนี่ว่ามันขนาดไหนแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะไอ้ชาวบ้านแถวเนี้ยมันก็สอดรู้สอดเห็นจะตายไป เกิดเราไม่ส่งมันไปเรียน แล้วมันเกิดคิดว่าเราเนี่ยทรมานมันจะเป็นบ้า แล้วมันไปฟ้ององค์กรนู้นองค์กรนี้เราจะทำยังไงฮะ ก็ถูกของแม่นะ คนอย่างแม่เนี่ยนะ ถ้าจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องคิดแล้วคิดอีกเลย อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าแกอยากจะได้เงินไวๆนะ แกก็ไปรับไอ้ต่อมันมาทรมานให้มันบ้าจนไร้ความสามารถ นั่นแหละเราจะได้เงินเร็วที่สุด เงินของพ่อแม่มันจะไปไหนนอกจากมาหาแม่ แล้วพอไปหาแม่ สุดท้ายแม่ก็ต้องให้ผมถูกไหมครับ ถูกแล้วลูกรักยังไงมันก็ต้องเป็นของหนูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น รีบไปเอามันมาจัดการเร็วๆ ต่อเขาติดแม่ผมมากนะครับคุณครูครับ นี่ไงพอรู้ว่าป้าเขามารับไม่ได้เนี่ยทำหน้างอเลยนะต่อ เดี๋ยวดึกๆป้าเขาก็กลับแล้ว เดี๋ยวพี่พาไปหาอะไรอร่อยกินแล้วกันเนาะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับคุณครูครับแล้วเดี๋ยวเย็นวันอาทิตย์ผมรีบกลับมาส่งเลยนะครับ ได้ครับ ได้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไป
อย่างนั้นน่ะ เขาเป็นหนึ่งในผู้ปกครองของต่อ เขามีสิทธิ์มารับมาส่งต่อได้ แต่ผมว่าท่าทางเขาดูแปลกๆอะครับ ครูก็ว่ามันแปลกๆอยู่นะ นั่นแหละแอบตามเข้าไปเดียวครับครู เดี๋ยวดีๆต่อ เร็ว กินทำไม กินทำไม จับไว้ ตบผมทำไมอ่ะ ใครใช้ให้แกทำหน้าอย่าตายต่อหน้าพวกมัน ก็ผมอยากตายอ่ะ ผมอยากตายจริงๆอ่ะ เฮ้ยครูมันตบถอยแล้วอะ ผู้กอง พวกมันทำร้ายลูกศิษย์ของผมแล้ว เข้าบ้านไป ไป ได้ครับ แต่ผมจะรีบรายงานผู้กองเป็นระยะว่าสถานการณ์เป็นยังไง ผู้กองรีบมาก็แล้วกันนะครับ ต่อไม่อยากเข้า ไม่เอาปล่อยต่อ ไม่เอาปล่อย ปากเลยนะแกเงียบโอ้โหกินยาแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะลูกนะเข้าบ้านเถอะค่ะ ไปนะลูกนะไปลูกไป มาบังคับต่อเข้าบ้านไปแล้วครับครู เมื่อกี้ถ่ายคลิปไว้ตลอดใช่ไหมกั้ง ครับครู ถ่ายไว้ตลอดเลยนะ พี่สนจนกลัวแล้ว พี่สนจะทำอะไรฉันเลยนะพี่ มันทำร้ายต่อยแล้วครับครู จะทำอะไรฉันเลยนะกลัวแล้วพี่สน ผู้กอง ฉันเลยนะพี่ รีบมาที่นี่ด่วนเลยนะครับ แกจะแหกปากทำไมฮะ อยากจะให้ชาวบ้านแถวนี้เขาตายเพราะแกเหรอ ไม่เอาฉันกลัวแล้วฉันบอกให้แกเงียบไปโอ้ยพี่ฆ่าฉันให้ตายเลยฉันอยากตายฉันไม่อยากอยู่แล้ว นี่แกวอนใช่ไหมฮะ แกได้ตายสมใจอยากแน่ ไอ้บ้อม เอามีดมา พี่สนฉันกลัวแล้วพี่อย่าทำอะไรฉันเลยไม่เอาอะไรเนี่ย ฉันจะแล่แกออกมาเป็นชิ้นๆ ควักลูกตาของแกออกมาทีละข้าง ตัดลิ้น ตัดจมูก แล้วก็ถ่วงแกในถังน้ำดีไหม ไม่ดีฉันขอโทษฉันจะไม่ทำอีกแล้วฉันกลัวแล้วพี่อย่าทำอะไรฉันเลยนะอย่าทำอะไรฉันโอ้ฉันเจ็บโอ้ย แกพาใครมา ต่อมาแล้วต่อ เปิดประตูให้ครูหน่อย มายุ่งอะไรวะ ต่อเปิดประตูให้ครูหน่อยเร็วพอดีลูกของคุณสมรไปรับต่อที่โรงเรียน ค่ะ พอดีวันนี้ดิฉันไม่ว่างนะคะ ก็เลยให้ลูกไปรับแทน ขอผมพบต่อหน่อยนะครับ คุณครูมีอะไรหรือเปล่าคะ พอดีผมมีเรื่องจะคุยกับต่อ ต่อมาแล้วต่อมานี่แล้วต่อมาคุณครูคะ ตอนนี้ครูกับลูกศิษย์เนี่ยกำลังมาจุนจ้านในบ้านของดิฉันนะคะ คุณป้าก็ให้ต่อมาหาพวกเราสิครับต่อมาแล้วต่อ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ แล้วดิฉันก็ขออนุญาตโรงเรียนออกมาแล้วด้วย คุณครูจะมายุ่งทำไมไม่ทราบ ต้องยุ่งสิครับ ในเมื่อผมเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของต่อ และตอนนี้พวกคุณก็พากันรุมทำร้ายต่อ คุณจะพูดจาพร่อยๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ไม่งั้นจะโดนข้อหาหมิ่นประมาท ถ้าจะเอาอย่างนั้น เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สอนอเลยนะครับ ก้าง เอาคลิปให้เขาดูสิ ครับครู โอ๊ยหลบติดตามได้เร็ว ครับครู
ไอ้ต่อครูช่วยผมด้วย เป็นไงต่อ ไอ้ต่อกลับมาเดี๋ยวนี้นะ หยุดถ่ายนะเว้ย พวกเราจะไม่หยุด เราจะเอาหลักฐานช่วยเพื่อนผม ไม่เอาครูช่วยผมด้วยครู หลักฐานขนาดนี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่สอนอนะครับ คุณสมรไป ไป ไปดิไปเลย ปลอดภัย ไปไหนก็ไป แล้วนะเพื่อนนายปลอดภัยแล้ว โอ้ยเด็กเลวระวังตัวให้ดีๆนะเว้ยต่อ เฮ้ย เป็นไรอ่ะ คิดถึงพ่อแม่อีกแล้วดิ ดูทีไรก็เจ็บปวดใจทุกที พ่อกับแม่เขาจะรู้ไหมว่าคนที่เขาฝากฝังให้ดูแลฉันอ่ะ จะใจร้ายกับฉันแบบเนี้ย เรื่องมันก็ผ่านไปตั้งนานแล้ว อย่าไปคิดถึงมันเลย ก็พยายามอยู่นะ แต่มันก็อดคิดไม่ได้ว่ะพวกนั้นทำฉันแทบบ้าเลย โอ้ยนะพวกนั้นก็แค่พวกหมาหมูปะวะ จำนั้นได้ปะที่ตำรวจไปถึงที่บ้านอะแต่ละคนนะซักทอดกันไปกันมา ลองท่านเป็นหมาบ้าเลยวะ นี่ถ้าไม่ได้นายกับครูศักดาไปช่วยนะ ฉันคงบ้าสมใจพวกมันไปแล้ว แล้วมันก็คงฮุบเอาสมบัติของพ่อแม่ฉันไปหมด ขอบใจมากนะเพื่อน ไม่เป็นไร ก็พวกเราเป็นเพื่อนกันนี่ ไม่ใช่พวกหมาหมูที่จะมาคอยรังแกนายให้นายฝังใจเหมือนตอนแรกอะ ใช่ ความโลภเนี่ยทำให้คนทำได้ทุกอย่างจริงเนาะ แต่ตอนนี้พวกนั้นก็เข้าไปอยู่ในคุกกันหมดแล้วนะ ต่อเองก็ควรที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แล้วนะ อะไรที่ไม่ดี ก็ควรที่จะปล่อยให้มันผ่านไป ครับครู ผมจะจำแค่ที่เนี่ยทำให้ผมมีเพื่อนที่คอยช่วยเหลือผม แล้วก็จริงใจกับผม ที่เนี่ยเป็นเหมือนบ้านหลังที่ 2ของผมเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับครู ช่วยกันทำไมเนี่ยติดบอลกันดีกว่าไปดิ ไปดิ โอ้ยไป ความละโมบโลภมาก อยากได้ของคนอื่นนี่ก็น่าละอายมากพออยู่แล้วนะคะ แต่นี่ยังทำตัวเป็นหมาหมู่อีก คนแบบนี้มันต้องจับขังคุกให้เข็ดค่ะ แล้วก็ขังลืมไปเลย จะได้เข็ดหลาบ จะได้ไม่ทำตัวเป็นหมาหมู่แล้วก็ออกมารังแกหรือว่าทำร้ายใครได้อีกค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ เราขออัญเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาเป็นหลักในการดำรงชีวิตของคนไทยทั้งประเทศ เด็กเป็นผู้ที่จะได้รับช่วงทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากผู้ใหญ่ ดังนั้นเด็กทุกคนจึงสมควรและจำเป็นที่จะต้องได้รับการอบรมเลี้ยงดูอย่างถูกต้องเหมาะสม ให้มีศรัทธามั่นคงในคุณความดี มีความประพฤติเรียบร้อย สุจริต และมีปัญญาฉลาดแจ่มใสในเหตุผล พบกันใหม่วันเสาร์หน้า อย่าลืมนะคะ ฟ้ามีตา คนเหล่านี้จะได้รับความกดดันตั้งแต่เด็กๆ ไอ้ลูกบ้าเลย ให้อิสระกับลูกเถอะ ลูกเราไม่ใช่เด็กเกเร ไม่ใช่เด็กดื้อด้านที่ไหน ถ้าสมชัยได้เป็นตำรวจพี่ก็สบายใจ ถ้าผมเก่งกว่า แล้วผมจะเป็นตำรวจไปทำไมล่ะพ่อ แค่ลูกเราเป็นคนดี ก็พอแล้วนะพี่ ไม่เห็นว่าใครมองอยู่ไม่มีใครดูก็ทำกันไปไม่สนทั้งบุญทั้งบาปมีสิ่งคิดอยากไม่ละอาย ไม่ชัวร์ผลสุดท้ายสิ่งที่ทำไปจะตาย